ลืออีกกี่ตัวให้มาอ่านตัวหน่อยตัวหน่อยขอพูดชุมชนทุกชุมชนแล้วก็มาแล้วก็คือดูการมาแล้วก็คือรถยนต์และจักรยานยนต์มาทั้งหมดทุกคนนะครับเราก็อาจจะร่วมนะครับถ้าตอนนี้ถือว่าถ้าเสียก็มีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรนะครับวันนี้เราเสนอนะครับอยู่เราเสนอก็ช่วยกันนะครับก็ฝากตามพวกด้วยนะครับใครไม่มาเวลาใช้เวลาไม่มากแต่เวลาไม่มากที่จุดพักนะครับจุดพักการมาแล้วนำสุนัขและแมวมาเสร็จปุ๊บคิวนะครับเสร็จแล้วนี้ไปอุดหลอดลมนะครับประเด็นสำคัญนะครับมุ่งจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับเรียนเชิญร่วมเป็นเกียรติด้วยกันนะครับก็ขอเรียนเชิญที่หลังโดยพี่กรผู้สวยฝากอสมนะครับมาให้กับก็ดีเข้าใจนะครับจะรู้สึกแล้วก็ขอเกิดอาเซียนเพื่อต้อนรับท่านประหลัดไก่เพื่อพูดเลยรองเอกของจริงๆท่านประธานและก็พี่น้องอสมทุกท่านนะครับนะคิวแรกเนี่ยยกข้างเลยค่ะยกข้างเลย49 โลทั้งนี้ทั้งแล้ว49 โลได้เลยเจ้าเป็นเช้ามีการโดยรอบนำเข้ามาด้วยเชิญได้ท่านเอกเป็นนายดีแล้วนะเดี๋ยวพี่เนี่ยผมดูหน่อยนะให้หลังจากเที่ยงเนี่ยอากาศจะร้อนสมุทรีเมืองอ่างทองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ค่าความเป็นมนุษย์ทรงห่วงใยในการองค์การสีขาวขำตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญการในฐานะคณะทำงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากผู้เลี้ยงสัตว์ทุกท่านดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดครับต่อไปเรียนเชิญอสมนะครับนับหนึ่งครับนับขอบคุณนะครับตอนนี้นะคะคิวที่ถ้าจะเล่นถึงประมาณคิวที่27คิวที่28เก้าอี้รอแล้วก็นะคะท่านรองสุนัขกับแมวของท่านหลับแล้วก็ขั้นตอนที่ทำหมันนะคะเป็นจุดกับพื้นนะคะสุนัขกับแมวสีดำเหมือนกันแมวลายสลิงเหมือนกันท่านอาจจะจำสับสนนะคะเพื่อป้องกันการยิงสัตว์กันเนาะที่เริ่มฟื้นแล้วนะคะมาดูได้ที่ด้านหน้าเวทีเลยนะคะก็จะขอให้เริ่มรู้สึกตัวก่อนเนาะสุนัขกับแมวเริ่มรู้สึกตัวก่อนแล้วท่านใส่ตะกร้าแล้วแมวพอพักไปส่วนวันนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะทั้งถ้าเป็นในสุนัขตัวเมียเนาะก็ท่านยังไม่เรียนหรอกเพราะว่าหลังจากนั้นไปประมาณแผลเป็นธรรมดาแล้วนะต้องการให้เขาเรียนแผล